สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล Good morning ครับ ขอตัดส่งก่อนนี่ สวัสดีครับทุกคนทั้ง 7,000 กว่าคนนะครับ เป็นยังไงบ้าง กล้อง ฮัลโหล ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ กล้องกินแล้วนะ น้องเกดแบบออกไปซื้อของกินมา แล้วก็น้องเกดก็เลยโทรมาถามกล้องว่ากินข้าวหรือยังครับยังไม่ได้กินน้องเกดก็เลยซื้อมาให้ด้วย เป็นแซลมอนดองครับผม เป็นไงล่ะอวยพรหน่อยพรุ่งนี้เรียนจบแล้ว ครับก็ยินดีด้วยนะครับเรียนจบแล้วไวจังเลยเดี๋ยวกล้องก็จะตามไปนะเหลืออีกเทอมเดียวเท่านั้นฮัลโหลเอ้ยทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังกันแหละล่าสุดกล้องไปสอบมาวิชาฟิสิกส์2ใช่ไหมล่ะฟิสิกส์2จริงๆเป็นวิชาว่ะวิชาที่ต้องเรียนตอนปี 1นี่แหละแต่ว่ากล้องแบบไงอะเรียกว่ากล้องถอนไปตอนปี 1แล้วก็แบบเรียนมาเรียนปี2เฮ้ยถอนไปตอนปี 1แล้วก็มาเรียนปี4เทอม2ครับก็เกือบแก่ที่สุดในห้องสอบนะจริงๆเขินอยู่เหมือนกันตอนไปสอบน้องปี 1เนี่ยแล้วก็แบบพอไปสอบเสร็จปุ๊บคือมันจะมี5ข้อครับใช่ไหม15คะแนนน่าจะมี5ข้อจาก15ข้อนะที่แบบว่าแบบ5ข้อที่เหมือนกับแบบฝึกหัดที่เขาแบบสอนทำแบบฝึกหัดที่แบบว่าแบบเป็นแนวเดียวกันเลยเราก็แบบฝึกไปแค่นั้นเพราะว่าแบบคือเคยพยายามเรียนแล้วแต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบกับวิชานี้มันไม่ค่อยมันเป็นเหมือนเส้นขนานที่ไม่สามารถบรรจบกันได้วิชาไฟฟ้าก็เลยไปสอบปุ๊บน่าจะ5 จาก 15นะถ้าก็จะไม่ผิดพอได้5ข้อปุ๊บไปห้องน้ำแล้วแบบปวดฉี่แล้วก็เลยแบบออกไปห้องน้ำคนแรกสุดเลยยังไม่มีใครลุกออกไปจากห้องคนแบบทั้งหมดเลยอะแบบกล้องลุกออกมาคนแรกเพราะว่าแบบอยากเข้าน้ำมากก็เลยไปเข้าน้ำปุ๊บเข้าเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บกล้องก็แบบมีอาจารย์ที่แบบไปคุมด้วยคนนึงก็เลยแบบได้5 ข้อเท่าที่ฝึกมานะครับได้5 ข้อนั้นเลยฝึกมาแบบท่องมาอย่างดี20 ข้อออก5 ข้อท่องมา20 ข้อแล้วออก5 ข้อก็เลยทำ5 ข้อนั้นได้แบบเร็วมากชั่วโมงเดียวเสร็จแล้วก็แบบทวนละ1 รอบแล้วก็ออกไปห้องน้ำแล้วตอนแบบออกจากห้องน้ำมาปุ๊บก็เลยเดินมาจากอาจารย์คุมสอบเดินมาด้วยกันแล้วก็ถามอาจารย์ว่าอันนี้มีใครออกจากห้องสอบหรือยังครับเขาบอกยังไม่มีแล้วก็บอกผมข้อที่ทำได้แล้วอะจะออกแล้วอาจารย์บอกว่าอย่าพึ่งยังเหลือเวลาอีกเยอะนะลองนั่งทำดูก่อนไหมก็ได้ครับสุดท้ายก็เลยแบบเข้าไปนั่งแบบไปมั่วข้อสอบเป็นข้อเขียนด้วยนะไปมั่วข้อเขียนเป็นทฤษฎีกล้องเองถ้าผิดเขาอาจจะแบบมีคะแนนให้ด้วยเพราะกล้องแบบอินทิเกรตให้เขาเลยอินทิเกรตขอบเขตตั้งแต่ s ถึง s บวก t อ่ะอินทิเกรตดิฟให้เขาเรียบร้อยเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้สูตรถูกหรือเปล่าแต่เขียนไปประมาณแบบจาก15มั่วไปจนเหลือแบบข้อที่เว้นว่างแค่3 ข้อทุกคนเก่งไหมล่ะมั่วยับเลยแต่แบบมั่วแบบมีหลักการนะทุกคนไม่ได้แบบมั่วนิ่มนะแต่ว่าไม่รู้ว่าหลักการนั้นถูกหรือเปล่าเฉยๆแต่คิดว่ารอบนี้แหละผ่านแน่นอนถึงแบบจะได้น้อยแค่ไหนอ่ะก็จะไม่ถอนถึงได้น้อยก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดไม่อยากเรียนใหม่แล้วเหมือนไอ้วิชานั้นที่กล้อง อันนั้นคือกล้องไปแมสแต่แบบการศึกษาเนอะล่าสุดที่แบบว่าไปโค้ดทวิตของคอปเปอร์ใช่ไหมล่ะเขาบอกอีก1 คะแนนได้ A โอ้โหเก่งเกินไปเวเก่งซะแล้วไงกล้องตอนปี 1สอบวิชาคอมปอกครับเป็นวิชาเขียนโค้ดนะแต่ว่าแบบคือกล้องอะแบบไม่ชอบมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้ววิชาเขียนโค้ดเพราะตอนนั้นแบบอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเองแหละอาจจะแบบตอนเขาสอนก็นั่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่รู้เรื่องก็เลยแบบไม่ชอบวิชาเขียนโค้ดมันเลยไม่ชอบแบบวิชาเขียนโค้ดใช่ไหมครับแล้วก็พ
พอปีหนึ่งมีเรียนก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบตอนปีหนึ่งยังมีไฟอยู่ไฟแรงมากอยากได้เกียรตินิยมเทอมหนึ่งปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองไม่อยากได้ละอยากได้เกียรตินิยมก็เลยแบบว่าแบบนั่งอ่านวิชานี้กับเพื่อนทุกวันเลยแบบมันจะมีคลิปให้เรียนครับเขาจะมีคลิปสอนก็นั่งเรียนคลิปเขาเรียนคลิปปุ๊บก็ทำแบบฝึกหัดตามคลิปนั้นเลยมันจะแบบมีคลิปแบบทำคลิปที่หนึ่งเสร็จปุ๊บจะมีแบบฝึกหัดให้3 ข้อก็ต้องพกคอมไปตั้งเขียนโค้ดทุกวัน3 ข้อแล้วก็แบบมันก็จะแบบมีควิสเรื่อยๆวิชานั้นนะควิส3 รอบครับต่อปีควิส3 รอบก็เลยแบบอ่ะเราก็แบบทำการบ้านทำแบบฝึกหัดครบเลยนะทำการบ้านครบแบบฝึกหัดครบก็เลยแบบโอเคไปควิสเต็ม300 คะแนนได้50เฮ้ยไม่ได้รอบแรกอ่ะได้100ได้100จาก300 คะแนนคือถูกข้อเดียวรอบแรกถูกข้อเดียวก็แบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรยังมีอีก2 ครั้งก็เลยเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปครั้งที่2ต่อปุ๊บรู้สึกเริ่มแบบกับวิชานี้ก็เหมือนเป็นเส้นขนานเหมือนกันพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลก็เลยสอบรอบ2คือสอบรอบกลุ่มตอนพูดก่อนว่าตอนปี1กลุ่มกล้องไม่ได้เยอะขนาดนี้แบบไม่ใช่กลุ่มนี้ด้วยนะจริงๆเพราะตอนปี1แบบในภาคมีแค่แบบ20 คนเองมั้ง30 คนตอนนี้แบบมี50 คนแบบมันก็เพิ่มมาตอนปี2ตอนปี1แบบน่าจะ30 คนแล้วในภาคกล้องกลุ่มกล้องมี5 คนกลุ่มก็มี5 คนตอนปี1แล้วก็แบบไปสอบรอบแรกสอบครบ5 คนพอรอบ2ปุ๊บก็ยังครบอยู่5 คนนะรอบ2ต้องได้30เต็ม300เริ่มท้อแล้วแต่ว่าถ้าแบบก็คือน้อยแหละจริงๆถ้าเทียบแบบในรุ่นนะแต่ถ้าในกลุ่มกล้องก็ถือว่าแบบคะแนนเยอะๆอยู่แบบอันดับ1อันดับ2ของกลุ่มอยู่ตอนนั้นนะวิชานี้พอสอบรอบ3ปุ๊บเหลือ2 คนเหลือกล้องกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เหลือถอนหมดเลยแล้วแบบกล้องกับเพื่อนก็เลยจับมือกันแล้วบอกว่าแบบไม่ว่ายังไงเราต้องห้ามถอนพอรุ่นพี่บอกมาคือวิชานะจริงๆเกณฑ์ผ่านมันคือแบบ50 คะแนนผ่าน F แต่เหมือนแบบปีเขาบอกว่าแบบทุกปีเขาถอนถ้าแบบลดเกณฑ์ลงมาทุกปีเลยแบบเหลือ40 คะแนนผ่าน F ก็เลยก็เลยบอกเพื่อนว่ามึงยังไงเนี่ยเราห้ามถอนนะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราต้องสู้ห้ามถอนก็เลยเข้าไปสอบรอบสุดท้ายควิสรอบสุดท้ายครับ0 เต็ม 300แล้วแบบมีคะแนนการบ้านอะไรด้วยแล้วแบบพอสอบแบบสุดท้ายก่อนไฟนอลคือคะแนนได้แบบ36ของกล้องได้36มั้ง36-37เนี่ยแหละคิดว่า36เต็ม40เฮ้ย36เต็มสอบกี่คะแนน36เต็ม70มั้งตอนนั้นแล้วสอบไฟนอล30 คะแนนได้36เต็ม70แล้วแบบรู้ว่าผ่าน F 40 คะแนนก็เลยบอกขึ้นว่าได้เว้ยยังไงเราก็ต้องได้เปล่าวะแค่4 คะแนนจาก30 คะแนนจะทำไม่ได้จริงๆเหรอก็เลยเข้าไปเลยก็เลยเข้าไปแบบไปเดาข้อสอบแต่พอเปิดเข้าไปปุ๊บแบบว่าแบบมีวิกฤตนิดนึงมีช้อย10 ข้อช้อย10 คะแนนนะอีก20 คะแนนเป็นข้อเขียนแล้วรู้ไหมข้อเขียนคืออะไรเขียนโค้ดใส่กระดาษก็แบบจริงดิเขียนโค้ดใส่กระดาษแล้วแบบเราจะรู้ได้ไงว่าเราเขียนถูกหรือไม่ถูกปกติถ้าทำในคอมใช่ไหมกดรันปุ๊บถ้าผิดก็จะรันไม่ออกแต่รอบนี้คือแบบเขียนใส่กระดาษก็แบบแอบงงนิดนึงว่าแบบจริงๆหรอแล้วเขียนโค้ดในกระดาษจริงๆหรอแต่สุดท้ายก็ผ่านมาด้วย D-Doc ครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าได้กี่คะแนนงานสอบปลายภาคเขาไม่ได้บอกแต่ดีแล้วแหละผ่านก็ผ่านคิดว่าถ้าเรียนใหม่ก็คงไม่ต่างจากเดิมก็เลยแบบสู้ต่อให้มันจบไปทุกคนฟังทันไหมครับกล้องพูดเร็วไหมเมื่อกี้เฮ้ยมีเพื่อนแอบอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย1 คนสวัสดีจ้าเพื่อนถอนได้ไหมไม่ต้องถอนนะทุกคนเอาจริงๆสู้ไปเลยปีนี้เป็นสุดท้ายแล้วไงขอแบบ
ไม่ว่าคะแนนจะออกมาเป็นเท่าไหร่ก็จะต้องผ่านให้ได้ ได้กินข้าวหมูแดงหรือยังจริงๆวันนั้นแบบคิดไว้นิดนึงนะตอนแรกไม่ได้คิดว่าร้านจะปิดเลยตอนนั้นคือโค้ดทวิตไปว่าแบบโพสลงทวิตพูดได้ไหมนะโพสลงในสีดำว่าอยากกินข้าวหมูแดงว่าอยากกินข้าวหมูแดงตอนกลางคืนมาคิดไว้เลยตอนกลางคืนว่าแบบอยากกินข้าวหมูแดงแล้วไปอ่านคอมเมนต์พี่คนหนึ่งมาเขาบอกว่าพรุ่งนี้ปิดเขาบอกพรุ่งนี้ปิดเขาบอกว่าพรุ่งนี้ปิดใช่ไหมก็เอาแล้วไงคิดว่าแต่คงไม่ปิดหรอกจริงๆคิดว่าคงไม่ปิดหรอกแล้วตอนเช้าแบบตื่นมาด้วยมีความหวังอยากจะไปกินข้าวหมูแดงมากพอไปถึงร้านมันมีร้านอยู่หลายร้านครับแบบเรียงกันอยู่3-4 ร้านตรงนั้นเลยเดินไปปุ๊บกำลังเล็งอยู่แบบมองจากไกลๆเฮ้ยแย่ละมันมีร้านนึงปิดแต่คือแบบมองจากไกลๆไงไม่เห็นว่าเป็นร้านไหนมันมีป้ายหลายร้านที่ว่าแบบขอให้ไม่ใช่พอเดินไปใกล้ปุ๊บปิดโคตรเศร้าเพราะว่ากินข้าวหมูแดงเวลานอนคิดมาทั้งคืนว่าอยากกินวันเกิด Happy Birthday หรอใครที่เกิดช่วงนี้นะครับ Happy Birthday นะ Have a nice year นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะไปแล้วนะไปอาบน้ำนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้มีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมล่ะร้านทำไมทำกับกล้องอย่างนี้แล้วกินอะไรแทนครับกินเกาเหลาแทนเลยแบบรักสุขภาพเว้ยไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายGood night นะครับ